รู้แจ้งโลกรู้ทันใจทางพ้นทุกข์ที่เริ่มต้นจากการดูอารมณ์ตนเองสวัสดีครับทุกท่านหลายคนเข้าใจว่าการปฏิบัติธรรมคือการเข้าวัดนั่งสมาธิหรือเดินจงกรมแต่หลวงพ่อชาสุภัทโทได้สอนเอาไว้ว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงรูปแบบภายนอกเท่านั้นส่วนหัวใจสำคัญของการปฏิบัติธรรมที่แท้จริงคือการรู้เท่าทันอารมณ์ของตนเองในชีวิตประจำวันลองสังเกตดูนะครับเวลามีคนพูดไม่ถูกใจเราโกรธไหมเสียใจไหมหรือเมื่อมีคนชมเราดีใจจนเผยยึดติดหรือเปล่าชีวิตของเราทุกวันล้วนเกี่ยวข้องกับอารมณ์เหล่านี้และตรงนี้เองคือสนามฝึกจิตที่แท้จริงพระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรามีสติรู้ทันสิ่งที่เกิดขึ้นในใจไม่ใช่คอยวิ่งตามความสุขหรือหนีความทุกข์เพราะตราบใดที่เรายังวิ่งไล่จับความสุขและผลักไสความทุกข์เราก็จะเหนื่อยไม่รู้จบเหมือนคนที่วิ่งไล่เงาของตัวเองไปตลอดชีวิตหลวงพ่อชาสอนว่าเมื่อมีใครตำหนิเราอย่าเพิ่งโกรธอย่าเพิ่งเถียงแต่ให้หยุดดูใจตนเองก่อนแล้วพิจารณาว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นจริงหรือไม่หากจริงก็ถือว่าเราได้พบครูที่ช่วยชี้ข้อบกพร่องให้เราแก้ไขแต่ถ้าไม่จริงก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องทุกข์กับคำพูดนั้นสิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งคือการใช้ปัญญาไม่เชื่ออะไรง่ายๆแม้แต่คำสอนทางธรรมก็ต้องนำมาพิจารณาให้เห็นจริงด้วยตนเองเหมือนพระสารีบุตรผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้มีปัญญาเพราะไม่เชื่อเพียงจากการฟังแต่พิจารณาจนเห็นเหตุเห็นผลด้วยตนเองปัญหาของคนส่วนใหญ่ในโลกไม่ได้อยู่ที่ขาดความรู้แต่อยู่ที่ยึดติดในความเป็นตัวตนยึดติดในตำแหน่งหน้าที่หรือความคิดเห็นของตนเองจนไม่ยอมรับความจริงบางครั้งลูกพูดถูกแต่พ่อแม่ไม่ยอมฟังบางครั้งลูกศิษย์เตือนถูกแต่ครูไม่ยอมรับเพราะอัตตาเข้ามาบดบังปัญญาหลวงพ่อชาเปรียบเทียบไว้อย่างน่าสนใจว่าคนที่ยังไม่เห็นโทษของกิเลสเหมือนคนที่ล้วงมือเข้าไปในสุ่มปลาแล้วจับได้บางอย่างที่คิดว่าเป็นปลาไหลจึงกำเอาไว้แน่นด้วยความอยากแต่เมื่อยกขึ้นมาแล้วเห็นชัดว่าเป็นงูพิษก็รีบปล่อยทันทีโดยไม่ต้องมีใครบอกเช่นเดียวกันเมื่อใดที่เราเห็นชัดว่าความโลภความโกรธและความหลงเป็นเหตุแห่งทุกข์เมื่อนั้นการปล่อยวางจะเกิดขึ้นเองไม่ต้องฝืนไม่ต้องบังคับเพราะปัญญาได้เห็นความจริงแล้วการปฏิบัติธรรมจริงไม่ใช่เรื่องไกลตัวไม่จำเป็นต้องรอให้มีเวลาว่างไม่จำเป็นต้องรอให้เกษียณหรือรอเข้าวัดเพราะทุกลมหายใจคือโอกาสแห่งการปฏิบัติทุกครั้งที่ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงหรือใจเกิดความรู้สึกนั่นคือโอกาสในการเรียนรู้ธรรมะหากเราฝึกดูจิตดูอารมณ์ของตนเองอยู่เสมอจะค่อยๆเห็นว่าความสุขก็ไม่เที่ยงความทุกข์ก็ไม่เที่ยงทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปตามธรรมชาติเมื่อเห็นเช่นนี้บ่อยๆใจจะค่อยๆคลายความยึดมั่นถือมั่นและเกิดความสงบจากภายในนี่คือความหมายของการรู้แจ้งโลกตามแนวทางของหลวงพ่อชาไม่ใช่การรู้ทุกเรื่องในโลกแต่เป็นการรู้เท่าทันโลกภายในรู้ทันอารมณ์รู้ทันความยึดมั่นและเห็นความจริงของชีวิตตามที่มันเป็นและเมื่อเรารู้แจ้งโลกได้มากเท่าไหร่ความทุกข์ก็จะลดลงมากเท่านั้นขอฝากไว้ให้ทุกท่านลองถามตัวเองในวันนี้ว่าขณะนี้เรากำลังดูโลกหรือกำลังดูใจของตนเองกันแน่เพราะจุดเริ่มต้นของการพ้นทุกข์อาจไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลแต่อยู่ที่การหันกลับมารู้เท่าทันใจของเรานี่เองขอทุกท่านเจริญในธรรมครับสาธุ